กดอ้าวสีเหลืองต้องอะไรเตรียมพร้อมอ้าวสีแดงแล้วครับต้องหยุดใช่ไหมครับกลับไปที่เดิมเอ้าสีเขียวแล้ววันนี้เราจะมีของเล่นจากที่เวียนเป็นอะไรครับสัญญาณจราจรใช่ไหมครับแล้วโต้รู้จักหรือเปล่าว่าสัญญาณจราจรเนี่ยมีไฟสีอะไรบ้างรู้ไหมนี่ค่ะไหนโต้ดูซิดูตรงนี้เลยค่ะนี่ไหนดูตรงไหนดูตรงนั้นไหนว่านิ่งๆสิครับมีสีอะไรบ้างครับไหนดูมีสีอะไรโต้บอกคุณแม่สิครับเขียวผู้ชมเขียวแล้วก็อะไรนะบอกไม่ใช่บอกคุณแม่บอกผู้ชมบอกผู้ชมใช่ครับมีสีเขียวแล้วมีสีอะไรเหลืองมีสีเหลืองแล้วมีสีแดงว้ามี3สีใช่ไหมครับแล้วต้นรู้เปล่าว่าสีต่างๆเนี่ยมันหมายความว่าไงรู้ไหมครับไปสีเขียวสีเขียวคือไปสีเขียวคือไปเหรอครับแล้วสีเหลืองจะไม่ได้สีเหลืองก็คือรอระวังใช่ไหมครับเตรียมตัวถูกไหมครับแล้วสีแดงล่ะครับดูเหมือนกันครับเพราะอันนี้อยู่เหมือนกันและสีแดงล่ะครับดูสีแดงคือหยุดใช่ไหมครับดูข้างหลังมีข้างหลังไหนดูซิมีโชว์ซิมีข้างหลังเป็นปุ่มๆแบบนี้ในข้างหน้าซิมีไฟสัญญาณจราจรแล้วมีอะไรมีป้ายด้วยใช่ไหมตรงนี้ใช่มีป้ายตรงนี้ด้วยและตัวเจอสัญญาณจราจรได้ที่ไหนครับเวลาไปเซเว่นไม่ใช่เจอสัญญาณจราจรจริงๆเราจะเคยเห็นที่ไหนที่ตอนที่พ่อขับรถเหรอตามถนนใช่ไหมครับที่เวลาขับรถไปกับคุณพ่ออย่างนี้ใช่ไหมครับเหรอแล้วถ้าโจโต้เห็นสัญญาณจราจรแล้วโต้จะบอกคุณพ่อว่าไงถ้าเห็นสีเขียวบอกคุณพ่อว่าไงไปและสีเหลืองหยุดสีเหลืองเตรียมตัวใช่ไหมครับสีแดงก็หยุดเลยใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าไฟสีแดงแล้วคุณพ่อไปเป็นไงก็อันนั้นมันจะล็อกอันนั้นจะล็อกคืออะไรก็จะเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมครับใช่ไหมไม่ใช่ค่ะพอต้นน้ำลงกับพ่อแล้วไฟแดงที่บังคับก็ยังอยู่ที่บังคับที่บังคับอะไรที่บังคับรถแล้วมันจะล็อกมันจะล็อกเหรอคุณพ่อก็หยุดไงเหยียบเบรกหยุดไงถ้ามันเป็นสีแดงใช่ไหมครับต้องหยุดใช่ไหมมันก็จะเป็นสีแดงแล้วพออันนี้เป็นสีเหลืองล่ะถ้าสมองเป็นสีรวมล่ะมีด้วยเหรอก็คนหนึ่งไปคนหนึ่งเตรียมพร้อมคนหนึ่งหยุดเหรอโอ้ยถ้าแบบนี้รถจะชนกันไหมเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุไหมเนี่ยไม่เนี่ยถ้ามันกดพร้อมๆกันมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ใช่ไหมครับต้องกดเร็วๆให้ดูก่อนไหนเราต้องลองกดซิว่ามันมีเสียงอะไรบ้างคันนี้กดแบบรัวๆเลยเอากดทีละอันก่อนเมื่อกี้โต้ลืมอะไรไหนลองกดมันอันนี้สีเขียวเมื่อกี้ใช่ไหมสีและสีอื่นกดเห็นไหมสีเหลืองมันจะติ้งให้เราเหมือนแบบมันหยุดเหมือนให้เตรียมตัวไงคุณแม่ว่านะกดอีกทีนึงสิพอก่อนนี้มันกดได้ครั้งเดียวแล้วได้กดอีกทีนึงล่ะถ้ามันเป็นสีแดงมันจะเป็นสัญญาณยังไงแบบนี้เป็นเพลงใช่ไหมอันนี้ซื้อมาจากไหนนะเซเว่นนะซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะโอเคเดี๋ยวนั้นเรามาลองมาลองเล่นกันก่อนดีกว่าไหมถ้ามีรถมาแล้วจะต้องทำยังไงดีไหมได้เลยไปเลยแล้วกดอันนี้ต้องอะไรเตรียมพร้อมต้องหยุดใช่ไหมครับถ้าสีแดงต้องหยุดใช่ไหม
สีแดงต้องหยุด โอ้โห หยุดแล้วรถหยุดเลยกดอีกทีว้าไปแล้วถ้าสีเขียวต้องไปเลยใช่ไหม ใช่แต่ว่าต้องสีเขียวนิดนึงกลับเป็นไฟแดงด้วย เอาเหรอเนี่ยนะก็ต้องหยุดถูกไหมถ้าไฟกลับไปเป็นไฟแดงเลยโอ้โห นี่รถออโต้เป็นอะไรเปิดประทุนด้วยใช่ไหมใช่ไหม แม่เป็นแบบนี้ คุณแม่เป็นสัญญาณจราจรให้ออโต้เป็นคนขับโอเคไหม คันนี้ต้องขับแบบเร็วช่วงไปเลยนะ อะไรนะ คันนี้ต้องขับเร็วเลยนะ โอ้ยขับเร็วเลยเหรอ ใช่ มาสัญญาณจราจรรถขับมาไม่ได้ชนสัญญาณจราจรก็ไม่ได้ เดี๋ยวโดนตำรวจจับรถมาใหม่สัญญาณจราจรเป็นสีเขียวเป็นสีเขียวต้องอะไร ต้องไปใช่ไหมเดี๋ยวนะที่แม่กดสีเหลืองต้องอะไรเตรียมพร้อมสีแดงแล้วครับต้องหยุดใช่ไหมครับ กลับไปที่เดิม สีเขียวแล้วไปได้เลย จะพาได้ ขึ้นสะพานไปเลย นั้นวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวออโต้จะไปเล่นสัญญาณจราจรกับคุณแม่ใหม่ใช่ไหมครับ ใช่ครับ น้องๆต้องเรียนรู้สัญญาณจราจรไว้นะ ใช่ไหมครับลูก จะได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูเวลานั่งรถถูกไหมแล้วก็จะได้เข้าใจ ถ้าวันหลัง ถ้าวันหลังอะไรครับ ถ้าออโต้กลับไปเที่ยวกับคุณพ่อออโต้ก็เอาช่างยากระตาจองไปด้วย เหรอครับโอเคได้ ถ้าเจอถ้าน้องๆทุกคนรู้จักเคารพกฎสัญญาณจราจร เราก็จะขับรถกันอย่างปลอดภัยไม่เกิดอุบัติเหตุถูกไหมครับนั้นวันนี้ออโต้กับคุณแม่ออนลากันไปก่อนนะครับออโต้สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับอย่าลืม กดกระบังไว้ให้ออโต้ด้วยนะครับ บายบายครับเร็วไหนลองกดอีกทีสิ กดรัวเลยนะ